สวัสดีเราก็คงได้ยินบังคลาเทศพูดไทยพูดได้ขนาดนี้ก็ใช้ได้แล้วขณะนี้เรากำลังพัฒนาทุกคนก็ได้มาพัฒนาด้วยการทำสมาธิเพราะว่ามาในสถานที่ของการทำสมาธิเราก็ต้องได้ฟังเรื่องของสมาธิเพราะว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยท่านเปรียบเหมือนกันกับต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งต้นไม้ใหญ่นั้นจะต้องมีทั้งกับเปลือกทั้งกับพีทั้งแก่นทั้งรากทั้งยอดทั้งใบต้นไม้จึงจะอยู่คงอยู่ได้เพราะฉะนั้นผู้ที่มาปฏิบัติรักษาพระพุทธศาสนาร่วมกันนี่จึงมีผู้ที่มีสันทัดมีความรู้ทางไหนก็ใช้ความรู้นั้นช่วยงานพระพุทธศาสนาเราอาจจะมองเห็นว่าทำไมทางนี้เป็นอย่างนี้ทางนั้นเป็นอย่างนั้นเราก็ต้องตั้งใจเป็นกลางว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยเปรียบเหมือนต้นไม้ใหญ่คุณจะเป็นกระพี้คุณก็เป็นคุณอยากจะเป็นเปลือกคุณก็เป็นได้คุณอยากจะเป็นแก่นก็ย่อมได้คุณอยากจะเป็นยอดก็ย่อมได้คุณอยากจะเป็นรากก็ย่อมได้ทุกอังคาพยพของต้นไม้นั่นมันมีความสำคัญเท่ากันบางคนคิดว่าเปลือกมันแก้เนี่ยทำอะไรก็ไม่รู้เละๆเทะๆนะแต่ว่าเปลือกมันเนี่ยต้นไม้ถ้าไม่มีเปลือกเนี่ยมันก็อยู่ไม่ได้มันก็ตายแต่ทีนี้กระพี้เราเป็นกระพี้เราไม่ได้ไปเป็นแก่นกับเขาเราเป็นกระพี้เราก็ต้องยินดีอยู่ในการเป็นกระพี้เราอยู่ที่เปลือกก็ยินดีอยู่ในที่เราเป็นเปลือกใครเป็นยอดก็เป็นไปใครเป็นแก่นก็เป็นไปเพราะฉะนั้นในการรักษาพระพุทธศาสนานั้นจึงต้องอาศัยความศรัทธาที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเมื่อมีศรัทธาแล้วก็มีปัญญาพิจารณาเอาว่าอะไรที่เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งของเรา เพราะฉะนั้นในวันนี้ท่านทั้งหลายก็ได้ทำมหกรรมเนี่ยมาเกือบจะจบแล้วก็จงตั้งใจทำไปจนจบเพราะเราจะเป็นแก่นก็ได้เราจะเป็นยอดก็ได้เราจะเป็นรากก็ได้ ของต้นไม้สมาธินั้นท่านก็ถือว่าเป็นธรรมะอยู่ในมรรคทั้ง8ข้อเนี่ยมันจะมีสัมมาสมาธิอยู่ข้อหนึ่งเพราะฉะนั้นพวกเราที่มาปฏิบัติสมาธิกันอยู่และสนับสนุนการปฏิบัติสมาธินี่ก็เท่ากันกับว่ารักษามรรค8ของพระพุทธเจ้าเอาไว้ท่านกล่าวว่าเมื่อมรรค8ยังมีอยู่ตราบใดพระอรหันต์จะไม่ว่างจากโลกเป็นอย่างนั้นแต่ว่าเราก็ต้องใช้ปัญญาเพราะว่าปัจจุบันนี้อรหันต์ปลอมเยอะเราก็จะต้องดูเพชรเนี่ยมันเป็นของมีค่าเรียกว่าเม็ดหนึ่งไม่ต่ำกว่า5 ล้าน10 ล้าน20 ล้านแต่ถ้าเป็นของปลอมคือหมายความว่าไม่ใช่เพชรจริงเนี่ยมันก็ราคาแค่100 บาทก็ไม่มีใครอยากเอาแล้ว
มันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นมรรคแปดหรือว่าการที่เราพากันมาปฏิบัติเนี่ยเราได้เดินทางที่ถูกต้องเมื่อเราเดินทางที่ถูกต้องรักษาความถูกต้องอันนี้ไว้ก็หมายความว่าทางฝ่ายพระก็รักษาพระพุทธศาสนาทางฝ่ายโยมก็รักษาพระพุทธศาสนาต้นไม้นี้ก็จะงอกงามขึ้นมาเป็นประโยชน์ต่อชาวโลกคำว่าเป็นประโยชน์ต่อชาวโลกนั้นก็คือทำโลกให้สงบมีความสุขโลกจะสงบมีความสุขได้ก็เพราะใจเป็นกลางใจจะเป็นกลางได้ก็เพราะทำสมาธิคนที่จิตจะเป็นสมาธิได้ก็เพราะความเป็นหนึ่งเมื่อเราบริกรรมพุทโธความเป็นหนึ่งก็เกิดขึ้นเมื่อความเป็นหนึ่งเกิดขึ้นสมาธิก็เกิดขึ้นเมื่อสมาธิเกิดขึ้นพลังมันก็ผลิตพลังจิตพลังจิตก็เกิดขึ้นเมื่อพลังจิตเกิดขึ้นในพลังจิตนั่นแหละรวมไว้ทั้งบุญวาสนาบารมีเก็บไว้ที่นั่นเราทำเท่าไรเนี่ยก็เก็บเอาไว้ไม่ใช่ว่าเราทำสมาธิทีหนึ่งแล้วก็หายไปเลยไม่ได้ทำแล้วก็แล้วกันเสียหมดมันไม่เสียเพราะว่าทำที่หนึ่งก็ได้ทำที่สองก็ได้ทำอีกต่อไปก็ได้ก็สะสมไปมากเรื่อยๆเมื่อเราสะสมบุญวาสนาพร้อมแล้วเราก็สามารถจะบรรลุได้ในอนาคตต่อไปแม่นางวิสาขาที่ท่านได้บรรลุพระอริยบุคคลนั้นท่านก็ทำไปตั้งแต่เล็กๆน้อยๆไปจนทั้งถึงใหญ่จนกระทั่งสำเร็จขึ้นมาเราก็เช่นเดียวกันสามารถที่จะบรรลุได้ด้วยกันทุกคนเพราะฉะนั้นไม่ต้องย่นย่อท้อถอยทำไปแล้วเราก็จะประสบผลความสำเร็จในการที่เราพัฒนาตัวของเราให้มีความดีมากขึ้น